ในสมรภูมิโซเชียลมีเดียทุกวันนี้มีคำหนึ่งที่เราน่าจะได้ยินกันบ่อยมากเลยนะฮะนั่นก็คือคำว่า I.O. แต่เคยรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังคำสั้นๆคำนี้เนี่ยมันคือยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆที่ส่งผลต่อความคิดของเราทุกคนเลยวันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกปฏิบัติการข่าวสารหรือ I.O. กันว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรทำงานยังไงแล้วเราจะรับมือกับมันได้ยังไงบ้างเคยเห็นแฮชแท็กที่แบบอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ดังเป็นพลุแตกในคืนเดียวไหมครับมันน่าทึ่งนะแต่เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่าพลังมหาศาลที่มันดันเทรนด์พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่เป็นเสียงของคนจริงๆทั้งหมดหรือว่ามีใครบางคนกำลังชักใยอยู่เบื้องหลังกันแน่เอาละครับเรามาเริ่มกันที่คำถามที่สำคัญที่สุดเลย I.O. ที่เราพูดกันเนี่ยสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ I.O. หรือ Information Operation ถ้าแปลตรงๆก็คือปฏิบัติการข่าวสารครับแต่มันไม่ใช่แค่การโพสต์ข้อความทั่วๆไปนะฮะลองนึกภาพตามนะมันเหมือนมีกองทัพนักรบไซเบอร์ที่ทำงานกันเป็นทีมเลยมีเป้าหมายชัดเจนมากคือการปั้นข้อมูลชุดหนึ่งให้กลายเป็นความจริงในใจของผู้คนได้และในเวลาเดียวกันก็ใช้ข้อมูลนั่นแหละเป็นอาวุธไปทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามที่น่าทึ่งก็คือ I.O. เนี่ยไม่ได้เพิ่งมาเกิดในยุคโซเชียลมีเดียนะฮะคือต้นกำเนิดของมันเนี่ยมาจากสนามรบของจริงเลยย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2003 กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเนี่ยเขาได้วางหลักการนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในสงครามเลยครับพูดง่ายๆคือการใช้ข้อมูลเป็นอาวุธอีกชนิดหนึ่งเพื่อชิงความได้เปรียบสร้างความสับสนให้ศัตรูแล้วก็เสริมกำลังใจให้ฝ่ายตัวเองแล้วจากยุทธวิธีในสนามรบจริงๆเนี่ยตอนนี้มันถูกย้ายมาสู่สมรภูมิที่โอ้โหใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลยนั่นก็คือโซเชียลมีเดียนี่แหละครับและนี่คือตัวเลขที่ทำให้เรื่องนี้มันใกล้ตัวเราขึ้นมาทันทีเลยมีการตรวจพบบัญชี Twitter ในไทยที่ต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ I.O. เนี่ยมากถึง926บัญชีใช่ครับฟังไม่ผิดนี่คือจำนวนบัญชีที่เชื่อว่ากำลังทำงานอย่างเป็นระบบบนพื้นที่ออนไลน์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี่แหละอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงแล้วว่าบัญชีไหนน่าสงสัยมันมีจุดให้สังเกตง่ายๆเลยนะฮะเหมือนเป็นลายเซ็นของเขาเลยอย่างแรกเลยนะโปรไฟล์จะโล่งมากไม่มีข้อมูลไม่มีคนตามเหมือนเพิ่งสมัครมาสดๆร้อนๆแต่ที่ชัดที่สุดเลยคือพฤติกรรมครับพวกเขาจะโพสต์ข้อความซ้ำๆในเวลาเดิมๆเป๊ะๆเหมือนตั้งเวลาไว้แล้วก็จะโผล่มาเฉพาะตอนที่มีแฮชแท็กดังๆเท่านั้นไอกระบวนการปั่นแท็กเนี่ยมันมีสเต็ปของมันเลยนะฮะเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลย1คือสร้างกองทัพอวตารขึ้นมาก่อน2สั่งการให้ทุก Account ทวีตข้อความเดียวกันในเวลาเดียวกันเพื่อสร้างภาพว่าให้มีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากและสเต็ปสุดท้ายที่ฉลาดแกมโกงมากก็คือเอาแฮชแท็กของตัวเองเนี่ยไปแปะไว้กับเทรนด์ที่กำลังดังอยู่แล้วเพื่อขโมยซีนนี่แหละครับคือการสร้างความจริงขึ้นมาจากอากาศธาตุโอเคเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรทำงานยังไงคำถามต่อมาก็คือแล้วทำไปทำไมอะไรคือเป้าหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการพวกนี้แล้วอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ I.O. มันทรงพลังขนาดนี้มันคือหลักจิตวิทยาง่ายๆเลยครับพวกเขาจะหาให้เจอว่าตอนนี้คนในสังคมกำลังอินกับเรื่องอะไรกำลังสนใจเรื่องอะไรจากนั้นก็สร้างคีย์เวิร์ดที่มันไปจี้ใจดำพอดีเป๊ะแล้วก็ใช้คีย์เวิร์ดนั่นแหละเป็นเหมือนหอกทิ่มแทงฝ่ายตรงข้ามพูดง่ายๆก็คือเขาเอาความสนใจของเราเนี่ยแหละมาเป็นอาวุธย้อนกลับมาเล่นงานเราเองมันต่างกันสุดขั้วเลยนะฮะระหว่างการคุยกันแบบปกติกับการสนทนาที่ถูก I.O. ครอบงำการคุยกันจริงๆมันจะมีความเห็นที่หลากหลายมีการพัฒนาไปเรื่อยๆมีชีวิตชีวาแต่พอมี I.O. เข้ามาปุ๊บมันจะเหลือแค่เสียงเดียวกันที่ดังซ้ำไปซ้ำมาด้วยคีย์เวิร์ดเดิมๆเป้าหมายมันไม่ใช่เพื่อจะเข้าใจกันแล้วแต่คือเพื่อจะเอาชนะเพื่อสร้างความแตกแยกเท่านั้นเลยแล้วแน่นอนว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ได้จบแค่ในโลกออนไลน์นะฮะผลกระทบของมันเนี่ยมันกัดกร่อนสังคมเราในโลกแห่งความจริงด้วยอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของ I.O. เลยนะฮะก็คืออารมณ์ของเรานี่เองเขาจะจงใจใช้คำใช้ภาพที่กระตุ้นให้เราแบบตกใจสุดๆโกรธจัดๆหรือรู้สึกเกลียดชังใครสักคนอย่างรุนแรงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขารู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่อารมณ์มันนำเหตุผลตอนนั้นแหละคือตอนที่เราอ่อนแอที่สุดพร้อมจะเชื่อทุกอย่างได้ง่ายๆเลยและนี่คือกลยุทธ์ที่แบบน่ากลัวที่สุดเลยคือการตอกย้ำการพูดเรื่องเดิมซ้ำๆเหมือนน้ำหยดลงหินทุกวันนะครับต่อให้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องโกหกนะแต่พอเราได้ยินบ่อยพอสมองเรามันจะเริ่มชินแล้วก็เผลอคิดไปว่ามันคงเป็นเรื่องจริงเอาละฮะพอเรารู้ทันเกมของเขาหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ
แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากสงครามข้อมูลข่าวสารนี้ได้ยังไง เราสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองได้ง่ายๆเลยนะฮะด้วย3สเต็ปนี้ 1. วิเคราะห์อารมณ์ตัวเองก่อนเลยโพสต์นี้มันจงใจทำให้เราโกรธหรือเปล่าทำให้เรากลัวหรือเปล่า 2. ตรวจสอบข้อมูลนี้มันมาจากไหนเชื่อถือได้แค่ไหนลองหาจากที่อื่นดูด้วย และ 3. สำคัญที่สุดเลยคิดก่อนแชร์แค่หยุดคิดสักแวบหนึ่งว่าถ้าเราแชร์ไปมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ แต่สุดท้ายแล้วนะฮะเกราะป้องกันที่ดีที่สุดมันไม่ใช่แอปหรือเครื่องมืออะไรเลย แต่มันคือวิธีคิดของเราเองนี่แหละการฝึกเป็นคนใจกว้างฟังความเห็นที่แตกต่างตัดสินใจจากข้อมูลจริงๆไม่ใช่จากความรู้สึกและที่สำคัญคือกล้าที่จะยอมรับว่าเราอาจจะคิดผิดก็ได้ถ้าเจอข้อมูลที่ดีกว่านี่แหละครับคือภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดในยุคนี้เลยในโลกที่ข้อมูลมันกลายเป็นอาวุธได้การคิดอย่างมีวิจารณญาณมันไม่ใช่แค่ทักษะเสริมอีกต่อไปแล้วนะฮะแต่มันคือการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดในสนามรบแห่งใหม่นี้คำถามสุดท้ายมันเลยอาจจะไม่ใช่ว่าเขาจะโจมตีเรายังไงแต่คือเราจะป้องกันตัวเองและคนรอบข้างของเราได้ยังไงต่างหาก